หากย้อนวันที่เคยพลาดล้มลงเจ็บจนท้อแต่ใจยันให้ลุกขึ้นมาทุ่มเทพลังไปสู่ความฝันจะกวดมันไปไกลให้ทันสวัสดีค่ะชื่อนางสาววรินทร์สุภาพรค่ะรหัสมา4352216619ค่ะแบทสแตทค่ะจะมาพูดถึงการจัดช่วงชั้นทางสังคมนะคะการอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีสมาชิกเป็นจำนวนมากจำเป็นจะต้องวางกฎระเบียบในการอยู่ร่วมกันนอกจากนั้นยังจะต้องจัดระเบียบความสัมพันธ์ด้านอื่นๆด้วยนะคะเราเรียกการจัดระเบียบสังคมด้านนี้ว่าการจัดช่วงชั้นทางสังคมค่ะการจัดช่วงชั้นทางสังคมนะคะเป็นการแบ่งแยกคนออกเป็น3ระดับนั่นก็คือระดับสูงระดับกลางแล้วก็ระดับต่ำค่ะการแบ่งระดับเหล่านี้จะใช้ความแตกต่างทางด้านฐานะเศรษฐกิจนะคะอำนาจเกียรติยศแล้วก็ศักดิ์ศรีเป็นตัวกำหนดความแตกต่างนั้นค่ะลักษณะของการจัดช่วงชั้นทางสังคมนะคะลักษณะที่1ก็คือมีความไม่เท่าเทียมกันอย่างถาวรค่ะเช่นอำนาจฐานะนะคะนั่นก็คือชนชั้นในสังคมแต่ละชนชั้นเนี่ยจะมีสิทธิ์ไม่เท่ากันค่ะแล้วก็จะเป็นไปอย่างถาวรหรือก็คือมรดกจากบรรพบุรุษนะคะไปสู่ลูกหลานดังนั้นจึงมีความคงที่ค่ะอย่างเช่นนะคะประธานบริษัทซึ่งถือว่าเป็นชนชั้นสูงก็จะรักษาตำแหน่งของตัวเองเอาไว้แล้วก็สืบทอดไปยังลูกหลานค่ะลักษณะที่2นะคะปัจจัยที่กำหนดความไม่เท่าเทียมกันได้แก่สถานภาพที่ได้มาโดยกำเนิดนะคะแล้วก็ความสำเร็จของบุคคลสถานภาพที่ได้มาโดยกำเนิดเนี่ยก็คือได้มาตั้งแต่เกิดค่ะเป็นตัวกำหนดที่สำคัญของบุคคลนะคะอย่างเช่นเด็กที่เกิดในตระกูลขุนนางเมื่อโตมาเนี่ยเขาก็เป็นขุนนางเช่นเดียวกับพ่อแม่ของเขาค่ะแล้วก็สถานภาพที่ได้จากความสำเร็จของบุคคลนะคะก็คือบุคคลที่มีสติปัญญาดีก็จะมีโอกาสเข้าศึกษาแล้วก็ทำงานที่ดีๆนะคะเพราะฉะนั้นจึงไม่แน่นอนเสมอไปว่าพ่อแม่ที่มีสถานภาพต่ำแล้วลูกเนี่ยจะมีสถานภาพต่ำด้วยนะคะอย่างเช่นพ่อแม่ที่เป็นชาวนานะคะนั่นก็คือถือว่าเป็นชนชั้นล่างนะคะชนชั้นต่ำเนี่ยแต่ลูกมีสติปัญญาดีเข้าเรียนที่ดีแล้วก็ทำงานดีๆนะคะก็จะทำให้สถานภาพของลูกเนี่ยสูงขึ้นค่ะลักษณะที่3นะคะเป็นการจัดช่วงชั้นสังคมที่เป็นระบบเปิดแล้วก็ระบบปิดค่ะในสังคมจะมีโอกาสในการเลื่อนชั้นไม่เท่ากันนะคะและสังคมที่ไม่เปิดโอกาสเราจะเรียกว่าระบบปิดค่ะหรือว่า closed system ค่ะรู้จักกันดีก็คือระบบวรรณะนะคะระบบวรรณะเนี่ยเป็นระบบที่เน้นความแตกต่างทางด้านชาติพันธุ์สีผิวเป็นหลักนะคะนอกจากทางด้านชาติพันธุ์สีผิวแล้วเนี่ยระบบวรรณะก็จะเป็นระบบที่อิงหลักการแบ่งแยกตามหน้าที่ด้วยนะคะอย่างระบบวรรณะในอินเดียเนี่ยก็จะมีการแบ่งแยกคนออกเป็น4วรรณะด้วยกัน1นะคะก็เป็นวรรณะพราหมณ์วรรณะพราหมณ์ทำหน้าที่ติดต่อกับเทพเจ้านะคะสอนศาสนาให้แก่คนทุกๆวรรณะซึ่งถือว่าเป็นชนชั้นสูงค่ะ2นะคะวรรณกษัตริย์ทำหน้าที่นักรบปกป้องบ้านเมืองค่ะ3วรรณแพทย์เป็นหน้าที่ค้าขายทำเกษตรกรรมนะคะซึ่งชนชั้นนี้ถือว่าเป็นชนชั้นที่มีเยอะที่สุดค่ะ4วรรณสูตรค่ะทำหน้าที่เป็นกรรมกรรับจ้างนะคะใช้แรงงานซึ่งถือว่าเป็นชนชั้นระดับล่างสุดนอกจากนี้ยังมีพวกจันทานค่ะจันทานถือว่าเป็นพวกนอกวรรณะเพราะว่าพวกนี้เกิดจากการแต่งงานข้ามวรรณะค่ะส่วนระบบเปิดนะคะ Open System จะเป็นการจัดระบบชนชั้นในสังคมอุตสาหกรรมนั่นคือสมาชิกในสังคมมีโอกาสเลื่อนชั้นตามความสามารถของตนเองค่ะลักษณะที่4ค่ะโอกาสในชีวิตไลฟ์สไตล์นะคะไลฟ์เชนค่ะแล้วก็รูปแบบชีวิตค่ะไลฟ์สไตล์ค่ะการที่คนเราอยู่ในชนชั้นต่างกันนะคะก็ย่อมมีโอกาสในชีวิตที่ต่างกันนะคะอย่างเช่นลูกสาวประธานบริษัทก็มีโอกาสในการเข้าศึกษาดีกว่าลูกสาวของชาวนานะคะนั่นก็คือชนชั้นสูงมีโอกาสดีกว่าชนชั้นต่ำนั่นเองค่ะส่วนรูปแบบชีวิตนะคะก็จะแตกต่างกันไปตามฐานะเศรษฐกิจอย่างเช่นลูกชายเจ้าของห้างนะคะก็ใส่เสื้อแบรนด์เนมทั้งตัวเลยส่วนลูกชายชาวประมงเนี่ยก็ใส่เสื้อที่รับบริจาคมาดังนั้นจะเห็นได้ว่าคนที่มีฐานะดีกว่าเนี่ยก็จะมีรูปแบบชีวิตที่มีคุณภาพมากกว่าค่ะต่อไปนะคะจะมาพูดถึงการศึกษาในเรื่องชนชั้นค่ะนักสังคมวิทยาเนี่ยมีการศึกษาการแบ่งชนชั้นในสังคมนะคะแบบพื้นฐานเลยมี3วิธีค่ะคือ1 reputation นะคะ method เป็นการศึกษาการจัดชนชั้นทางสังคมโดยอาศัยความคุ้นเคยกับสมาชิกในกลุ่มค่ะอย่างเช่นผู้ใหญ่บ้าน2นะคะ subjective method ค่ะนั่นก็คือเป็นการศึกษาให้ผู้ถูกศึกษาจำแนกว่าเป็นชนชั้นใดค่ะ3 objective method นะคะก็คือเป็นการศึกษาที่ผู้ศึกษามีเกณฑ์ในการจำแนกบุคคลที่แน่นอนอย่างเช่นคนที่มีรายได้สูงเนี่ยเราก็คิดว่าเป็นคนที่มีชนชั้นสูงอย่างเงี้ยค่ะการเลื่อนชั้นนะคะก็คือการเลื่อนชั้นในสังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับปัจจัยพื้นฐานของสังคมค่ะโดยจะมีอยู่2แบบนั่นก็คือ1แบบแนวตั้งค่ะ
การเลื่อนชั้นตามแนวตั้งเป็นการเลื่อนชั้นขึ้นหรือลงค่ะการเลื่อนชั้นขึ้นหมายถึงการที่บุคคลมีศักยภาพที่สูงขึ้นอย่างเช่นลูกชาวนาสอบชิงทุนเรียนจบจนเป็นแพทย์นะคะจะเห็นว่ามีศักยภาพที่สูงขึ้นค่ะ2นะคะ2นะก็คือการเลื่อนลงค่ะการเลื่อนชั้นลงเนี่ยก็คือการที่บุคคลไม่สามารถรักษาศักยภาพของตัวเองเอาไว้นะคะแต่กลับมีศักยภาพที่ต่ำลงมาอย่างเช่นนักธุรกิจร้อยล้านล้มละลายกลายเป็นพ่อค้านั่นเองค่ะการเลื่อนชั้นแบบที่2นะคะก็คือแบบแนวนอนการเลื่อนชั้นตามแนวนอนไม่ได้มีการเลื่อนชั้นขึ้นหรือลงนะคะเพียงแต่ว่าเป็นการเปลี่ยนศักยภาพ1เปลี่ยนศักยภาพ1เท่านั้นค่ะอย่างเช่นลูกชาวนานะคะเข้ามาเป็นกรรมกรแล้วก็เปลี่ยนงานมาเป็นเสมียนจะเห็นได้ว่าก็ยังเป็นชนชั้นแรงงานเหมือนเดิมค่ะปัจจัยที่สัมพันธ์กับการเลื่อนชั้นนะคะก็คือ1การอุตสาหกรรมค่ะการอุตสาหกรรมเนี่ยจะทำให้สมาชิกในสังคมมีโอกาสเลื่อนชั้นมากขึ้นนะคะเพราะว่าสังคมอุตสาหกรรมต้องการแรงงานที่หลากหลายส่วน2นะคะคือการศึกษาเป็นปัจจัยที่เปิดโอกาสให้กับคนเนี่ยได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็พัฒนาความสามารถของตัวเองค่ะ3นะคะพื้นฐานครอบครัวค่ะและ4เพศนั่นเองค่ะการแบ่งชนชั้นทางสังคมนะคะเป็นการจัดระเบียบสังคมแบบหนึ่งนะคะแต่ก็ยังทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมกันอยู่นะคะแล้วก็มักไม่ค่อยเปิดโอกาสให้กับคนระดับล่างเท่าไหร่แต่ว่าอย่างไรก็ตามการแบ่งชนชั้นทางสังคมนะคะถือว่าเป็นการสร้างสังคมมนุษย์ให้มีการก้าวหน้าพัฒนาค่ะเพราะฉะนั้นนะคะยังไงการแบ่งชนชั้นสังคมก็สำคัญกับสังคมมนุษย์ตอนนี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ